ทุกคนสู่ความฝันชาแนลนะคะวันนี้จะฝันก็จะมารีวิวมาม่าเกาหลีนะคะนี่นะคะซัมยังฮอตชิคเก้นราเมงนะครับมันก็คงจะเผ็ดนะคะแต่ว่าทอฝันก็ยังไม่เคยกินนะคะแต่ว่าพี่โฟร์เคยกินแล้วนะครับมันจะเผ็ดแต่ว่ามันจะเผ็ดก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาเป็น EP หนึ่งนะคะเป็น EP หนึ่งเพราะว่า EP ต่อไปเราก็จะทำแข่งกันอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมได้ลองกินแล้วแต่ว่าน้องยังไม่เคยกินวันนี้ก็เลยจะไม่แข่งกันวันนี้ก็เลยจะมาว่าแข่งกินช่วยกันกินนะครับเราไปดูมาม่ากันเลยนี่นะคะก็ได้แล้วนะคะหน้าตาของมันแล้วก็ไปต้มเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะอย่ารอช้าค่ะไปเอากรรไกรมาเกินนะคะนี่นะคะเราก็ได้กรรไกรมาแล้วค่ะแล้วก็จะมาแกะเลยนะคะแกะ2 อันเลยนะคะพี่ฟู๊ดปะทัวเนาะถ้าแกะ2 อันสิเทหมดเลยนะบ้านใครพาใส่สาหร่ายก่อนจะใส่อะไรก่อนก็ได้เร็วเราก็จะมาใส่ยูใส่นะครับเอาให้หมดเลยจากที่เขาว่ามันเผ็ดเนี่ยมันจะเผ็ดขนาดไหนทีนี้เป็นอะไรนะเป็นซอสของเขาที่มันซอสแบบที่เผ็ดมากคือว่าเผ็ดเราจะใส่หมดแต่เราก็ไม่รู้กติกาก็มีอยู่ว่าจะกินช่วยกันแต่ว่าห้ามกินน้ำให้กินน้ำโดนเขียวบะกดใช่ไหมคงจะเผ็ดมากนะคะโอ้โหเผ็ดมากนะแต่ดูหน้าตาหรือสีตาก็จะเผ็ดสีตาว่าสันกลิ่นเนี่ยมันเหมือนซอสมะเขือเทศมากเราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะเผ็ดไหมคะนานเผ็ดไม่เผ็ดอะค่ะโอเคไม่เผ็ดนี่นะคะแล้วก็มาคนกันเดี๋ยวไม่บอกเผ็ดนี่ถ้ามันบอกว่าสิไปว่าฉันเผ็ดคนก็ยังไม่เข้ากันนะคะมันหกนี่นะคะก็เริ่มแบบว่าจะเข้ากันแล้วนะคะแต่มันจะมีแบบสีขาวๆอยู่นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีซอสอะไรอย่างนี้นะคะที่เรามาจากตรงนี้ได้เสร็จหรือยังเร็วมาจากกล้องไอโฟนมาจับก่อนถ้ามันเผ็ดจะจังกินเนาะเดี๋ยวย่ำนี่นะคะเราก็จะมากินคำแรกเลยนะคะยังวันนี้เราจะมากินแข่งกันเดี๋ยวไปหาน้ำมาก่อนถ้าใครกินน้ำก่อนนะคะคนนั้นจะแพ้น้ำมาแล้วอันนี้ของพี่อันนี้ของเราก็จะมาเริ่มกินเลยนะคะเดี๋ยวเพิ่งกินพร้อมกัน1 2 3
เดี๋ยวไปเอาจานก่อน นี่นะครับเราเอาจานมา2 อันเราจะเอามาใส่จานแบบนี้ตอนแรกก็กินเผ็ดมากเลย ตอนแรกก็อร่อยนะข้อต่อมาเราไม่ได้กินน้ำนะเราไม่ได้กินน้ำเอาไปเยอะๆเลยพันคนละ2กันนี่2 อันได้ปะไม่ได้พันเผ็ดอีหลีก็ได้กินเลยอร่อยอร่อยกินปะ แม่เอิญเจ้าไปเนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปให้แม่กินก่อนนะคะบ๊ายบายต้องไปกินเลยเห็นไหมแค่อันดับเดียวนะคะถ้าเป็นเพื่อนคนไหนที่จะกินนะคะก็ต้องกินด้วยนะคะกินน้ำไม่ไหวแล้ว หนูก็กินได้แล้ว จะแบกรับกับภารกิจที่มันเป็นได้มากพอต่อแทนไปหรือเปล่าใครก็ได้เอาไปนะแต่ขอให้มาตามกระบวนการของเรา เห็นมากเลยนะคะเนี่ยต้องกินให้หมดไม่เดี๋ยวเผ็ดเผ็ดคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเผ็ดมากบ๊ายบาย